ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับเลี้ยงสัตว์นะครับทุกท่านนะครับผมครับวันนี้ก็พบกับผู้เฒ่ามักมวนชาแนลนะครับอีกวันหนึ่งนะครับผมกับการให้อาหารแพะนะครับยามใกล้ๆเที่ยงนะครับอาหารเที่ยงของแพะเรานะครับก็มีกระถินสดครับกระถินสดฝั่งนี้นะครับเหมือนเดิมครับฝั่งนี้ก็กระถินหมักนะครับกระถินหมักผมส่วนคอกนี้ก็มีทั้งกระถินสดกระถินหมักเหมือนกันนะครับกินกันด้วยความอร่อยนะครับช่วงนี้กระถินอย่างเดียวนะครับกระถินเพียวๆเลยนะครับกระถินหาง่ายครับช่วงนี้นะครับฟาร์มเราก็ตัดกระถินเช้าแล้วก็เย็นนะครับ2 เที่ยว2 ซาเล้งนะครับก็เป็นประจำทุกวันนะครับยามบ่ายถ้าฝนไม่ตกเราก็ไล่เลี้ยงนะครับพอไล่เลี้ยงเสร็จกับแพะเข้าคอกเสร็จประมาณ5 โมงเย็นก็ไปหากระถิน1 เที่ยวนะครับเป็นรอบสุดท้ายของวันนะครับอัดเต็มที่ครับกระถินช่วงนี้อันนี้ต้องใส่ใจอิ่มไม่ลุกกินกับเขาเลยนี่ครับอ้วนปุ๊กเลยลูกแพะ2 เดือนนี่ตัวเมียนะครับตัวเมียเนี่ยครับอ้วนตึ๊บเลยครับนู่นนี่กระตุนเลยนะครับสมบูรณ์มากครับแพะตัวนี้นมแม่ดีครับนมแม่ดีครับพามาชมบรรยากาศนะครับในคอกแพะของเรายามเที่ยงนะครับกับการให้อาหารแพะลูกผสมของเรานะครับนอนใต้คอกนอนใต้รางกฐินก็มีนะครับนอนกินเลยนู่นนะครับตามอัธยาศัยนะครับที่ฟาร์มของเราจะกินท่าไหนก็ไม่ว่ากันนะครับมาดูลูกแพะสีที่สวยอีกตัวหนึ่งของเรานะครับนี่ก็อายุ2 เดือนนิดนะครับยืนคู่กับแม่เขานะครับตัวนี้ก็จะมีเขาจะมีฝาแฝดนะครับฝาแฝดของเขาจะตัวสีขาวเหมือนแม่นะครับแต่เขาจะออกมาตัวสีออกสีส้มๆนะครับก็เป็นสีสวยอยู่มีตัวเดียวในคอกครับสีนี้นะครับสีส้มอ่อนๆกระดูกแปลกๆตาดีนะครับสีนี้ก็ไม่ค่อยเจอนะครับไม่ค่อยเจอแพะครับช่วงนี้ก็หน้าฝนยังไม่หายยังไม่จากไปก็ยังพอมีหญ้ามีกระถินให้ได้สัตว์เลี้ยงของเรานะครับโครงกันอีกแล้วดูนะครับอาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์นะครับช่วงนี้ก็โรคก็เหมือนเดิมครับปากเขาเปื่อยแต่ที่ฟาร์มของเราที่ของเรานะครับปากเปื่อยจะมีตัวเล็กเป็นอยู่ตัวหนึ่งนะครับแต่ตัวเปื่อยนะครับตัวเปื่อยจะมีหลายตัวนะครับตามลำตัวนะครับก็ไม่รู้ว่าเขาจะคันแล้วเขาเอานะครับเอาเล็บเขาไปเกาหรือยังไงยาฆ่าเชื้อเราก็ฉีดนะครับเราก็ฉีดแล้วนะครับปูนขาวก็โรยแต่ก็ยังเอาไม่อยู่นะครับตัวเล็กๆนะครับจะเปื่อยตัวเปื่อยมีอยู่หลายตัวเหมือนกันที่คอกเราก็เอายาพ่นนะครับยาพ่นนะครับสีฟ้านู่นนะครับเห็นตรงคอนะครับเราก็รักษากันไปนะครับต้องหมั่นสังเกตนะครับ
ตามท้องนะครับตามท้องแพะตามลำตัวแพะนะครับถ้าปากไม่เปื่อยเราก็สังเกตตามท้องตามขานะครับพวกพับในพวกเนี่ยครับที่เรามองไม่เห็นพยายามจับเขาพลิกดูนะครับบางทีก็แอบเป็นแผลอยู่นะครับผมบางทีเขาจะคันแล้วเขาก็เกานะครับเอาเล็บเกาพอเกาทีเข้าก็ซ้ำๆที่เดิมนะครับเป็นแผลได้นะครับของเราเป็นหลายตัวนะครับแพะเล็กนี่เป็นหลายตัวนะครับช่วงนี้พามาชมน้องปุ๊กลุกของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับตุนครับตุนตัวนี้ไม่ใช่แพะแล้วครับตุนนู่นอีกตัวนึงนี่น้องเพนดี้นะครับนี่ก็ตุนครับอ้วนตึ๊บเลยนะครับนี่หัวดำครับแม่ชื่อแพนด้าลูกชื่อแพนดี้นะครับเนี่ยครับตุนนี่ก็น้ำนมแม่ดีนะครับครับเพื่อนๆวันนี้ก็พามาชมแพะของเรานะครับยามเที่ยงนะครับอีกวันหนึ่งกับผู้เฒ่ามักมวนชาแนลของเรานะครับก็จะมีแพะมาให้ชมนะครับการเลี้ยงแพะนะครับมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังนะครับก็เป็นประจำเรื่อยๆนะครับผมครับวันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวหน้าเราก็พบกันใหม่กับการเลี้ยงแพะเลี้ยงสัตว์ของเรานะครับผมสวัสดีครับ